อหมูย่างนะทุกคนปุดหิวแล้วยังสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มิ้นจะมาทำคอหมูย่างเตาถ่านแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวด้วยตัวเองค่ะทำเป็นเหรอไม่เป็นนี่ผู้ช่วยกิตติมศักดิ์ของมิ้นเองพี่โบลาที่จะมาช่วยนี่เป็นอะไรนะเริ่มเลยเหรอยังไม่ได้แนะนำเลยอ่ะพี่โบลาเป็นพี่แม่บ้านที่อยู่มาตั้งแต่มิ้นยังไม่เกิดกี่ปีแล้วคะจำไม่ได้ อุปกรณ์ก็จะมีหมูคอหมูอันดับแรกเราก็ต้องหมักหมูก่อนน้ำมันหอยเยอะไหมอะพี่ใส่หน่อยอย่างนี้เลยเหรออันนี้คือผงปรุงรสเป็นรสอะไรคะรสดีไม่ใช่อ่ะมันเป็นรสอะไรอ่ะมันต้องซื้อปิ้งย่างเหรอใช่ใส่เข้าไปนะคะพออ้าวจริงเหรอละนี่คือนมแบบกระป๋องอ่ะตามพริกนิดนึงรสชาติของคอหมูที่ดีคือต้องหวานเค็มหอมมันพี่ลาทำอาหารเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เป็นเด็กนู่นนะเด็กบ้านนอกก็ต้องทำอาหารเป็นให้เป็นเขาก็ไม่ให้อยู่บ้านนะ อย่างนี้มันก็ต้องไม่ได้อยู่บ้านนานแล้วดินั่นแหละนายไม่ได้อยู่บ้านแล้วไงต่อพี่มือขยำเลยขยำเลยขยำให้ทั่วๆหมูทุกตอนนะหมูทุกตอนอันนี้เราต้องหมักนานไหมพี่นี่คือได้ยังเนี่ยพี่คิดว่ามินทำกับข้าวเก่งไหมเป็นบางอย่างหมดอะไรที่มินทำอร่อยสุดไม่รู้ดีละจนลืมไปแล้วว่าอร่อยเมื่อไหร่นี่คือเสร็จแล้วเหรอคะก็หมักไว้เฉยๆแล้ววางไว้ไงเลยก็ต้องจุดเตาเหรอมินจะจุดเองไม่ใช่เหรอมินจุดเองไปล้างมือก่อนเลยเคล็ดลับการจุดเตามินบอกเลยว่าน้ำมันพืชกับทิชชู่นี่คือพอเลยไปดูคลิปลูกเสือสำรองที่มินพาแม่ไปได้มินรีเสิร์ชมาไฟเตาถ่านทำไมมันง่ายจังทำไมมันง่ายกว่าชาวบ้านเขาทิชชู่น้ำมันพืชได้จริงด้วยอ่ะได้ติดจริงเหรอจริงพี่วางถ่านลงไปก่อนเลยคือใส่ไม่บึ้มนั่งนี่สิเวลาไปไหนอะทำไมไปไกลอะมีไฟแช็กปะยังว่าใส่กับน้ำมันกับทิชชู่มันจะติดได้ยังไงบุญตั้งแต่เริ่มเลยจุดนี้พี่ดูเอ้าอย่างวะติดปะเนี่ยเอ้ามันต้องจุดน้ำมันชุ่มๆหรือเปล่าเนี่ยได้นี่ไงเนี่ยติดแล้ววางเลยเอ้าดับเลยไม่ดับยังติดอยู่ต้องเอาพัดไหมเดี๋ยวไม่ต้องมาทางนี้มาทิชชู่ก่อนทิชชู่เลยโหไฟมันติดจริงเห็นปะล่ะพี่มินบอกเลยมินจุดมาหลายงานแล้วเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าใช้กระดาษทิชชู่น้ำมันจุดไฟได้ตอนนี้ก็ระหว่างที่รอหมูที่หมักไว้30 นาทีเราก็จะนึ่งข้าวเหนียวด้วยขวดแล้วก็หม้อซึ่งอยู่ตรงนู้นต้องทำยังไงบ้างคะล้างขวดก่อนข้าวเทลงไปขวดนี่เจ็บไหมพี่ไม่เจ็บหัวนึ่งข้าวนี่ต้องแช่ไว้นานไหมคะพี่4-5 ชั่วโมงขึ้นอ๋อเท่านี้เลยไม่ต้องปิดเหรอพี่ปิดแล้วฮะคือปิดมันอยู่มันเอ้าอันนี้นะคะคือใช้ฝาหม้อธรรมดาปิดไว้ปึ๊บนี่ก็อันนี้15 นาทีอันนี้พอเสร็จปุ๊บก็คือปิ้งหมูได้พอดีเลยวันนี้เป็นระบบสวยงามมากรู้สึกเป็นการทำครัวอีกอย่างว่าที่แบบง่ายที่สุดที่เคยทำมาพี่ดาบอกว่าใช่เหรอวะมันรอแล้วอะเดี๋ยวทุกคนรอนะคะรอตรงนี้ข้าวควันขึ้นแล้วนะคะนี่ไก่แล้วตะบัดลงมาตะบัดนี่หรอไหนยังไงกับข้าวกับยกขึ้นมาแล้วก็ตบอย่างนี้เหรอไปทำให้ดู
นี่อย่างเงี้ยแล้วก็กลับข้างมาอย่างเงี้ยกลับข้างกลับให้โอ้เดี๋ยวก็กระโดดออก อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อย่างนี้ สวัสดีให้มันกลับสวัสดีให้มันกลับข้างให้หัวให้ข้างหน้าให้ข้างหน้าให้ข้างหน้าโอเค อันนี้ก็สุกยังคะ ยังให้หน้ามัน แข็งอยู่ ตรงหน้า แข็งอยู่ กลับไปสักพักนึงยังไม่ถึง20 นาทีเลยเปิดดูสิได้ยังคนดูสิเห็นไหมโอ้จะหยิบดูดินิ่มยัง ก็ร้อน อ่ะชิมดูยังนิ่มยัง อันนี้คือข้าวเหนียวที่นึ่งเองนะคะอร่อยแล้วพี่อร่อย อร่อย พอยัง พอแล้ว ยัง อร่อยแล้วค่ะ เอานะ นี่ข้าวเหนียวจากไหนอะพี่ ข้าวเหนียวซื้อจากตลาดนี่แหละ เราก็มาจากบ้านพี่ ไปบ้านยังไม่ได้ติดโควิดสงกรานต์สงเกินไม่ได้ไปเลยเนี่ย จริง นอน นี่คือข้าวเหนียวแบบนุ่มมากเพิ่งออกมาใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะอีดูเหนียวหนึบนุ่มเดี๋ยวเราไปย่างหมูกันต่อตึกแล้วนี่ทำอะไรคะพี่ดา ใส่เท่าลงไปให้มันเดี๋ยวย่างหมูจะได้ไม่ไหม้ อ๋อ มันต้องแค่อุ่นๆพอระวังที่เท่า โอ้พี่ไม่บอกพอแล้วมั้ง อ่ะ โอ้นี่คือหมูที่หมักไว้3 ชั่วโมงไม่ใช่3 ชั่วโมง30 นาทีสุกแล้วเหรอ โดนน้ำมันหยุดแล้ว พี่ลายอย่าเพิ่งกลับแป๊บนึง ต้องกลับสิเดี๋ยวไฟลุกล้มดับ จริงเหรอ คืออย่างนี้ปุ๊บ เดี๋ยวไฟลุกแล้วรีบกลับ ไม่ เลย ต้อ นะ งกลับนี่กลับสร้างภาพสร้างภาพ พอน้ำมันหยุดมันก็จะมีไฟลุกขึ้นมา ก็คือต้องห้ามให้มันหยด ให้มันหยุด นิดเดียวพอ นิดเดียวไม่เป็นไรถ้าหยุดมากๆแล้วไฟมันลุกพอไฟลุกปุ๊บหมูเรามันจะดำแล้วมันจะไม่สวย แต่มันจะอร่อย อย่าไป ทำไมวันนี้ม้าอารมณ์ดีจังทั้งที่เขาทำกับข้าวอยู่ที่บ้าน อยู่ข้างนอก ต่อไปมันมาทำครัวอย่างนี้ปะ แล้วทำครัวนี่แหละครัวนอกแล้วก็แบบถือถังแก๊สมาใช่ปะกระทะวอกแล้วก็ผัดแบบใหญ่ๆแกดีปะ อยู่ข้างนอกนี่ทำอะไรก็ทำ โอ้ตายฉัน เต็มหน้าเลยควัน แล้วไปอยู่ใต้ควันด้วยนะ นี่เป็นคนรักงานไงพี่เฮ้ยมือแต่มันกระเด็นด้วยเมื่อกี้มิ้นคิดว่ามันจะออกจากตรงนี้ก่อนเพราะว่ามิ้นแบบมองอะไรไม่เห็นมาถือกล้อง ใช่สิ ไม่ไหวแล้วนี่ค่ะนี่ก็คือความซาบซึ้งในการย่างหมูของมิ้นเองนะคะเดี๋ยวทำนี่มันแน่เลยค่ะ ดูนี่นะคะนี่นะคะทุกคนเป็นแบบนี้น้ำมันมันก็จะไหลติ๊งเห็นไหมพี่โอ้ยคอหมูย่างโว้ยคอหมูย่างค่ะพี่ดามาด้วยกันพี่ดาอยู่ตรงนี้มานั่งนี่ก็ได้1 2 3คอหมูย่างนะทุกคน นอนไหมอ่ะ หรอ หันดูไหมเนี่ยมันเนี่ย เดี๋ยวมิ้นจะหั่นแป๊บนึง อันนี้มีด มิ้นจะหั่นคอหมูย่างนะคะทุกคน หั่นคอหมูย่างหั่นบาง อย่างนี้ ๆดูสิมันสุกไหมนั่นแหละสุกแล้วตัวลองชิมดูสิ นี่คือคอหมูย่างนะคะน้ำตาไหลเลยอ่ะ อร่อยเหรอ อ๋อ ควัน อร่อยน้ำตาเล็ดเลย
มานั่งมาชิมมาชิมมาชิมเร็วฮึบเลยกินอร่อย อร่อยตรงไหนอร่อยยังไง นุ่มเลย ใช่ไหมมันอร่อยมากเลยอ่ะ น้ำจิ้มทำน้ำจิ้มด้วย อันนี้ทำน้ำจิ้มก็คือ น้ำปลา นี่น้ำมะขาม น้ำปลาใส่ด้วย ใส่น้ำปลาลงไป แล้วมิ้นใส่อีก พริก ใส่พริก หมดเลย ข้าวคั่วใส่ครึ่งเดียวพอนะใส่ข้าวคั่วลงไป2 ช้อนคลุกหมดแล้วกินดูดิพอยัง อืม รสชาติดียัง ออกหวาน นั่นแหละให้มันออกหวานนิดนึ อื ง ม พอยังใส่ลงไปในแจ่วเลย มาอย่าพึ่งสิมาอย่าพึ่งมา ให้คนทำชิมก่อนนะ นี่ดูนะทุกคน เป็นไง อร่อยมากเลย สูตรนี้ไม่ต้องกลัว อร่อยมากเลยอะ สุดพี่ลา แบบ อร่อยกว่าร้านขายอีก อร่อยจริง อร่อยมาก ดูนะคะทุกคน กินเยอะๆพริกเผ็ดพริกตำเองด้วยข้าวคั่วตำไว้เอง อร่อยมากเลยอ่ะ หิวแล้วยัง สวยงามจริงเลยนี่คือคอหมูย่างที่แบบอร่อยสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะต้องขอขอบคุณพี่โบลาฮะมาซึ่งไม่ได้ช่วยทำอะไรนอกจากมากินแล้วก็วิจารณ์อย่างเดียวนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก แล้วก็ขอบคุณไอเดียอันบันเจิดของมินเองในการทำวันนี้เกือบลืมข้าวเหนียวไปได้ไงข้าวเหนียว1 ปั้นหล่นอ่ะหมูก็หล่นเอาใหม่กินอยู่นั่นแหละกินเหมือนชิมประสบความสำเร็จแบบไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวตอนหน้าจะปวดอะไรที่บ้านนี่ก็รอติดตามแล้วกันนะ เดี๋ยววินขอไปกินต่อแล้วมาทำอะไรอ่ะ กิน เอาไปเดินไปเงียบๆฮันแน่